แสดงว่าหมุดไปปักอยู่ทางนู้น รู้ว่าทำไมเวลาลูกค้าเปิดจะไปตรงนั้นทุกทีแต่เวลาผมลองมือเองอะพี่มันมาถูก เออ